ในยุคสมัยที่ความวุ่นวายและการแข่งขันดูจะบีบคั้นหัวใจเราอยู่ทุกขณะหลายคนโหยหาที่พึ่งทางใจที่ทรงพลังที่สุดหนึ่งในภาพจำที่ชัดเจนที่สุดคือรูปกายของยักษ์ผู้ถือกระบองตระหง่านคุ้มครองประตูวัดทั่วทุกมุมเมืองใช่ครับผมกำลังพูดถึงท้าวเวสสุวรรณมหาเทพผู้เป็นความหวังทั้งในการปัดเป่ามหันตภัยและการบันดาลความมั่งคั่งให้แก่ผู้ศรัทธาแต่ท่ามกลางควันทูบและแรงศรัทธาเหล่านั้นคุณเคยหยุดสงสัยบ้างไหมครับว่าภายใต้รูปลักษณ์ที่ดุดันและอำนาจที่แผ่ไพศาลนั้นแท้จริงแล้วท่านคือใครหากมองผ่านเลนส์ของศาสนาพราหมณ์ท่านอาจคือท้าวกุเวนพี่ชายของจอมมารทศกัณฐ์แต่ถ้าเราขยับเข้าไปดูในบันทึกของพุทธศาสตร์ประวัติของท่านกลับถูกถักทอไว้อย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่านั้นใครจะเชื่อครับว่าจอมเทพผู้คุมวิญญาณคนนี้ในอดีตชาติที่ไกลโพ้นท่านเคยเป็นเพียงชายสามัญชนที่ชื่อว่ากูเวนพ่อค้าโรงหีบอ้อยที่มีหัวใจแห่งการให้จนสุดใจอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พ่อค้าผู้ใจบุญต้องมารับอนัตสวรรค์ให้กลายเป็นจอมทัพแห่งยักษ์และทำไมท่านถึงถูกขนานนามว่าเป็นอริยเทพผู้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันทั้งที่ยังคงสวมชุดเกราะนักรบและทำหน้าที่พิทักษ์โลกอยู่ในร่างกายของยักษ์จนถึงทุกวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ชุดใหม่ล่าสุดจาก Just Law The Eternal Guardian พลิกปูมจอมราชันยักษ์และนี่คือ EP แรกในชื่อตอน The Ascension พลิกชะตาพ่อค้าอ้อยสู่จอมเทพยักษ์ท้าวเวสสุวรรณเปิดตำนานท้าวเวสสุวรรณฉบับพุทธกาลที่คุณอาจไม่เคยฟังเราจะดำดิ่งไปตั้งแต่วินาทีที่ท่านทำทานด้วยน้ำอ้อยวินาทีที่ผลบุญส่งให้ท่านขึ้นสู่บัลลังก์จอมทัพแห่งทิศอุดรไปจนถึงช่วงเวลาสำคัญที่ท่านได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในยามราตรีเพื่อรับฟังพระธรรมที่เปลี่ยนจิตวิญญาณของยักษ์ตนหนึ่งไปตลอดกาลเตรียมตัวให้พร้อมครับเพราะประวัติศาสตร์หน้าปาฏิหาริย์นี้กำลังจะถูกคลี่คลายที่นี่ Just Law ครับย้อนกลับไปในยุคที่โลกยังไม่ได้รู้จักนามของท้าวเวสสุวรรณในดินแดนชมพูทวีปอันกว้างใหญ่มีชายคนหนึ่งนามว่ากูเวนครับตามบันทึกระบุว่าท่านอยู่ในวรรณะพราหมณ์ซึ่งเป็นวรรณะสูงสุดในสมัยนั้นแต่กูเวนกลับไม่ได้เลือกวิถีแห่งการบำเพ็ญตบะในป่าลึกท่านกลับเลือกทางเดินของวานิชหรือพ่อค้าผู้ชาญฉลาดสร้างตัวจากการทำไร่อ้อยจนมั่งคั่งมหาศาลแม้สังคมอินเดียโบราณจะขีดเส้นแบ่งวรรณะไว้อย่างเข้มงวดแต่พราหมณ์กูเวนกลับก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นท่านใช้ฐานะอันสูงส่งลงมาคลุกคลีกับหยาดเหงื่อแรงงานในโรงหีบอ้อยถึง7แห่งเพื่อสร้างมหาทานที่จะกลายเป็นตำนานไปตลอดกาลสิ่งที่ทำให้กูเวนแตกต่างจากมหาเศรษฐีคนอื่นจนถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์พุทธศาสนาคือปรัชญาการบริหารความมั่งคั่งของเขาครับกูเวนแบ่งโรงหีบอ้อย6แห่งไว้เพื่อสร้างรายได้เลี้ยงชีพและบริวารแต่สำหรับโรงหีบแห่งที่7เขาประกาศให้เป็นโรงทานแห่งมหาทานตลอดชั่วอายุไขโดยโรงหีบแห่งนี้ไม่เคยขายน้ำอ้อยเลยแม้แต่หยดเดียวแต่เปิดให้ใครก็ตามที่หิวโหยหรือเจ็บไข้เข้ามาดื่มกินน้ำอ้อยที่ในยุคนั้นถูกเปรียบดั่งทองคำเหลวเพราะเป็นของหายากล้ำค่าและเป็นดัชนีชี้วัดความมั่งคั่งชั้นสูงทั้งหมดนี้เขามอบให้ฟรีโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครับบันทึกเล่าว่าท่านดูแลคนงานเหมือนลูกหลานดูแลสัตว์เหมือนเพื่อนร่วมชีวิตพุทธศาสนาชี้ให้เราเห็นความจริงข้อหนึ่งครับว่ามหาทานของกูเวนไม่ใช่เพียงการแจกของแต่มันคือการละทิ้งความตระหนี่อย่างสิ้นเชิงตลอดระยะเวลาหลายสิบปีสายทานน้ำอ้อยที่ไหลออกจากน้ำพักน้ำแรงได้กลายเป็นสายทานแห่งบุญที่หล่อเลี้ยงดวงจิตให้สว่างไสวและเมื่อลมหายใจสุดท้ายในฐานะมนุษย์หมดลงพลังแห่งศีลและทานนี้เองที่ดึงดูดท่านให้ไปจุติใหม่ในภพภูมิที่สูงส่ง
ท่านลืมตาขึ้นอีกครั้งบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาครับที่นี่คือสวรรค์ชั้นแรกจากทั้งหมด6ชั้นและมีความพิเศษตรงที่เป็นมิติคู่ขนานที่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์มากที่สุดเปรียบเสมือนด่านหน้าของสวงสวรรค์ที่คอยสอดส่องดูแลความเป็นไปของเหล่ามนุษย์และด้วยอานิสงส์แห่งมหาทานจากการเป็นพ่อค้าผู้ใจกว้างในอดีตชาติท่านจึงได้รับนามใหม่ที่ดังก้องไปทั่วทั้ง3ภพว่าท้าวเวสสุวรรณโดยคำว่าเวสนั้นสื่อถึงวิถีแห่งวานิชหรืออาชีพพ่อค้าส่วนคำว่าสุวรรณหมายถึงทองคำอันล้ำค่าเมื่อนำมารวมกันนามนี้จึงมีความหมายอันเป็นมงคลว่ามหาเทพผู้มั่งคั่งประดุจทองคำจากการเป็นพ่อค้านั่นเองครับแต่การเป็นเทพของท่านไม่ใช่แค่การเสวยสุขบนวิมานครับเพราะตำแหน่งที่ท่านได้รับคือท้าวมหาราชผู้ปกครองทิศเหนือทิศที่รวมเอาขุมทรัพย์ใต้ดินและมิติลี้ลับไว้มากที่สุดจากพ่อค้าใจดีที่แจกน้ำอ้อยในวันนั้นวันนี้ท่านต้องมารับหน้าที่เป็นสมุหบัญชีและผู้คุมกฎจักรวาลที่ต้องปกครองเหล่าอสูรและยักษ์ที่ดุร้ายที่สุดในจักรวาลหน้าที่สำคัญนี้เองที่นำไปสู่จุดเริ่มต้นของรูปลักษณ์ยักษ์ที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันครับเมื่อก้าวเข้าสู่สถานะเทวราชท้าวเวสสุวรรณไม่ได้เพียงแค่เสวยสุขบนวิมานครับแต่ท่านต้องรับภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่คือการเป็นมหาราชผู้ปกครองทิศเหนือซึ่งในมิติจตุมหาราชิกานั้นทิศเหนือคือดินแดนของเหล่ายักษ์ครับหลายคนสงสัยว่าทำไมพ่อค้าใจดีถึงต้องกลายมาเป็นยักษ์ที่หน้าตาน่าเกรงขามในทางคำอธิบายว่านี่คืออธิษฐานบารมีและเศษกรรมบางส่วนครับเพราะการจะปกครองเหล่าอสูรและยักษ์ที่มีนิสัยดื้อรั้นดุร้ายและมีทิฐิสูงได้นั้นผู้ปกครองจำเป็นต้องมีรูปลักษณ์ที่ข่มและสยบบริวารเหล่านี้ได้ท่านจึงปรากฏกายในร่างยักษ์เพื่อสร้างความยำเกรงและรักษาระเบียบของโลกวิญญาณไม่ให้เหล่าบริวารไปรังแกมนุษย์หรือผู้ปฏิบัติธรรมนั่นเองแต่จุดที่ทำให้ท้าวเวสสุวรรณต่างจากจอมยักษ์ทั่วไปคือการที่ท่านเป็นอริยบุคคลครับฟังไม่ผิดครับพี่น้องแม้ท่านจะเป็นยักษ์แต่ท่านคือพระโสดาบันท่านบรรลุธรรมได้อย่างไรในเมื่อไม่ได้บวชคำตอบอยู่ในช่วงที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพครับตามบันทึกระบุว่าในยามราตรีที่มนุษย์หลับไหลท้าวเวสสุวรรณมักจะนำเหล่าบริวารยักษ์ลงมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่เสมอหรือในคราวที่พระองค์เสด็จขึ้นไปแสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์โดยต้นทุนบุญที่ทำมาอย่างมหาศาลจากชาติที่เป็นพ่อค้าอ้อยเมื่อได้ฟังพระธรรมเพียงไม่กี่บทดวงตาเห็นธรรมของท่านก็สว่างไสวท่านได้เข้าถึงกระแสแห่งนิพพานในฐานะพระโสดาบันทั้งที่ยังสวมชุดเกราะนักรบและอยู่ในร่างของยักษ์นี่คือความลึกซึ้งของพุทธศาสนาครับการบรรลุธรรมไม่ได้จำกัดอยู่ที่เครื่องแบบไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นพระสงฆ์เท่านั้นแม้แต่ยักษ์ที่ดูน่ากลัวที่สุดหากใจถึงธรรมก็กลายเป็นผู้ประเสริฐได้ท้าวเวสสุวรรณจึงกลายเป็นอริยเทพผู้พิทักษ์พระศาสนาที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะท่านมีทั้งอำนาจในการปราบและมีธรรมะในการปกครองครับหลังจากที่ท้าวเวสสุวรรณบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วบทบาทของท่านในหน้าประวัติศาสตร์พุทธศาสนาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับท่านไม่ได้ทำหน้าที่เพียงจอมทัพยักษ์ที่ปกครองตามอานัตแห่งสวรรค์เท่านั้นแต่ท่านได้กลายเป็นธรรมบาลหรือผู้พิทักษ์พระธรรมอย่างเต็มตัวมีบันทึกสำคัญในอาตานาติยสูตรครับเล่าว่าท้าวเวสสุวรรณได้เป็นตัวแทนเหล่าเทวดาและยักษ์เข้าไปทูลพระพุทธเจ้าด้วยความห่วงใยว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญยักษ์บางตนที่ยังมีมิจฉาทิฐิไม่เลื่อมใสในพระธรรมมักจะไปรบกวนพระสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรมในป่าลึกทำให้การบำเพ็ญเพียรเป็นไปด้วยความยากลำบากด้วยเหตุนี้เองครับท่านจึงได้ถวายบทสวดอาตานาติยปริตให้กับพระพุทธเจ้าเพื่อให้พระองค์นำไปถ่ายทอดต่อแก่เหล่าสาวกบทสวดนี้เปรียบเสมือนพันธสัญญาแห่งความปลอดภัยครับว่าหากใครก็ตามที่เอ่ยมนต์บทนี้เหล่ายักษ์และพูดผีในปกครองของท่านจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปรบกวนเด็ดขาดเพราะนั่นคือคำสั่งประกาศสิทธิ์จากองค์ราชันยักษ์ของพวกเขานี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นรูปปั้นของท่านประดิษฐานอยู่ตามประตูวัดหรือทางเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ท่านไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราหวาดกลัวในรูปลักษณ์แต่ท่านคือผู้พิทักษ์รอยต่อมิติที่คอยคัดกรองสิ่งชั่วร้ายและจัดระเบียบโลกวิญญาณให้อยู่ในร่องในรอยเพื่อให้โลกมนุษย์ยังคงมีความสงบสุขพอที่แสงแห่งธรรมะจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้หน้าที่ของท่านจึงยิ่งใหญ่กว่าการบันดาลโชคลาภอย่างที่หลายคนเข้าใจครับแต่มันคือการเป็นปราการด่านหน้าที่รักษาความสมดุลระหว่างมิติมนุษย์และอมนุษย์ความเป็นอริยบุคคลในตัวท่านทำให้ท่านปกครองด้วยความยุติธรรมใครที่ทำผิดกฎโลกวิญญาณ
ารท่านลงโทษด้วยกระบองคทาวุธแต่สำหรับใครที่มุ่งมั่นทำดีและปฏิบัติธรรมท่านถือเกราะกำบังที่แข็งแกร่งที่สุดที่พร้อมจะคุ้มครองและเกื้อหนุนให้ชีวิตของคุณพบกับความสว่างไสวครับจากพราหมณ์กูเวนพ่อค้าโรงหีบอ้อยผู้มั่งคั่งด้วยทานบารมีสู่จอมเทพยักษ์อริยบุคคลผู้พิทักษ์พุทธจักรเรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณในฉบับพุทธกาลนี้ย้ำเตือนเราเสมอครับว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดุดันอาจซ่อนไว้ด้วยจิตใจที่สว่างไสวที่สุดและอำนาจที่ทรงพลังที่สุดคืออำนาจที่ถูกกำกับด้วยธรรมะเพื่อปกป้องผู้คนการที่เรากราบไหว้ท่านในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การขอโชคลาภเพียงอย่างเดียวครับแต่คือการระลึกถึงต้นแบบของมหาทานและการเข้าถึงธรรมแม้จะอยู่ในบทบาทหน้าที่ที่ต้องเข้มงวดที่สุดก็ตามเมื่อคุณเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของท่านการเอ่ยนามของท้าวเวสสุวรรณครั้งต่อไปของคุณจะไม่ใช่แค่ความเชื่อที่ไร้รากฐานแต่คือความศรัทธาที่เชื่อมโยงถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 2,000 ปีแต่ตำนานของจอมทัพยักษ์พระโสดาบันองค์นี้ยังมีความลับที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ครับใน EP หน้าเราจะข้ามพรมแดนไปเจาะลึกถึงอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดในจักรวาลอย่างกระบองคทาวุธว่าทำไมมันถึงมีพลังทำลายล้างมหาศาลและรหัสลับในบทสวดที่สยบอสูรได้ทั่วสารทิศนั้นมีความหมายที่ซ่อนอยู่ว่าอย่างไรห้ามพลาดในตอนต่อไปของซีรีส์ The Eternal Guardian พลิกปูมจอมราชันยักษ์ EP 2 The Secret Weapon รหัสลับคาถาสยบอสูรและอานุภาพแห่งกระบองขอบคุณที่ร่วมเดินทางแกะรอยตำนานไปกับเราในวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความลับในตอนหน้าแล้วพบกันใหม่ที่ Just Law ครับ